สัญญาณจากฟากฟ้าและคำทำนายที่สั่นสะเทือนถึงรากแก้วลูกหลานเอ๋ยฟังยายนะการเวลาในโลกเรานี้มันหมุนวนเป็นวัฏจักรเหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินไปแล้วก็ต้องกลับมาที่เดิมแต่ทุกครั้งที่มันครบรอบใหญ่มันมักจะมีเหตุการณ์ล้างบางเกิดขึ้นเสมอหลวงปู่ศิลาท่านเป็นผู้ที่มีตาทิพย์มองเห็นกระแสพลังงานที่คนธรรมดาอย่างเรามองไม่เห็นท่านเคยปรารภไว้ถึงปี 2026 ว่าจะเป็นปีที่ดาวมฤตยูและดาวบาปเคราะห์ใหญ่ๆโคจรมาทำมุมที่น่าสะพรึงกลัวกับดวงเมืองไทยยายจะบอกให้ว่าสัญญาณเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่มันเริ่มปรากฏให้เห็นแล้วในทุกวันนี้ทั้งข้าวยากหมากแพงทั้งน้ำจิตน้ำใจคนที่เริ่มเหือดแห้งไปเหมือนดินแตกระแหงคำว่าสงครามใหญ่ในความหมายของท่านและคนโบราณมันไม่ได้จำกัดแค่คนถือปืนมายิงกันนะลูกแต่มันหมายถึงสงคราม3 ด้าน 1. คือสงครามแย่งชิงทรัพยากร 2. คือสงครามโรคภัยไข้เจ็บที่แปลกประหลาดและ 3. ที่สำคัญที่สุดคือสงครามภายในใจคนที่จะกัดกินกันเองจนแทบไม่เหลือเป็นความเป็นมนุษย์หลวงปู่ท่านเตือนเสมอว่าเมื่อถึงปี 2026 แผ่นดินไทยจะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงสิ่งที่เคยคิดว่ามั่นคงจะสั่นคลอนสิ่งที่เคยเห็นว่าแน่นอนจะมาลายหายไปเหมือนหมอกควันนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดให้กลัวกันเล่นๆแต่มันคือการเตือนให้เราเตรียมสติให้มั่นลูกหลานลองนึกดูสิในสมัยก่อนเวลาจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนกหนูจะแตกตื่นสัตว์ป่าจะหนีเข้าเมืองแต่ในยุคนี้สัญญาณมันมาในรูปแบบของข่าวสารที่สับสนวุ่นวายความวุ่นวายในสังคมที่หาสันติสุขไม่ได้เลยหลวงปู่ท่านมองเห็นว่ากรรมของบ้านเมืองเรามันสะสมมานานเหลือเกินเหมือนน้ำที่ปริมเขื่อนพอมันถึงจุดหนึ่งในปี 2026 นี้เองที่เขื่อนจะแตกพลังงานแห่งกรรมจะหลั่งไหลออกมาชำระล้างทุกอย่างใครที่มีบุญคุ้มหัวมีศีลคุ้มตัวก็จะรอดพ้นไปได้แต่ใครที่ใช้ชีวิตบนความประมาทยายบอกเลยว่าหนทางข้างหน้ามันช่างมืดมนเหลือเกินสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในคำทำนายนี้คือคำว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมลูกหลานเข้าใจไหมว่ามันหมายถึงอะไรมันไม่ได้แปลว่าเราจะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินนะลูกแต่มันหมายถึงโครงสร้างของสังคมความคิดความเชื่อและวิถีชีวิตแบบเดิมๆที่เราเคยเป็นมาจะถูกทำลายลงไปสิ้นเชิงเพื่อเปิดทางให้กับยุคใหม่ที่คนต้องกลับมาพึ่งพาธรรมชาติตามจริงกลับมาพึ่งพาจิตวิญญาณมากกว่าวัตถุสงครามใหญ่ครั้งนี้จะเป็นตัวคัดกรองว่าใครคือตัวจริงที่จะอยู่ต่อเพื่อสร้างแผ่นดินใหม่และใครที่จะต้องถูกกระแสกรรมพัดพาไปตามกาลเวลาลูกหลานเอ๋ยอย่าไปมัวแต่มองหาขีปนาวุธที่ฟากฟ้าเพียงอย่างเดียวแต่จงมองดูความเกลียดชังในโซเชียลมองดูความเข็นแก่ตัวที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานั่นแหละคือกระสุนปืนในสงครามยุคใหม่ที่หลวงปู่ท่านเตือนไว้การเปิดกรรมข้อแรกที่ซ่อนอยู่หลังคำทำนายนี้มันเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเราทำกันไว้กับผืนแผ่นดินและบรรพบุรุษซึ่งยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมหนี้เลือดในอดีตถึงมาทวงถามเอาในปี 2026 นี้เองและมันจะนำพาความเปลี่ยนแปลงแบบที่คาดไม่ถึงมาสู่บ้านเมืองเราชนิดที่คาดไม่ถึงกรรมข้อที่ 1 หนี้เลือดแผ่นดินและการทวงคืนของเจ้ากรุงพาลีเมื่อตะกี้ยายทิ้งท้ายไว้เรื่องหนี้แผ่นดินใช่ไหมล่ะกรรมข้อแรกที่ซ่อนอยู่ในคำทำนายของหลวงปู่ศิลาคือเรื่องของการสูญเสียสมดุลของจิตวิญญาณแห่งผืนดินลูกหลานรู้ไหมว่าแผ่นดินไทยเรานี้ทุกตารางนิ้ว
มันแลกมาด้วยเลือดและเนื้อของบรรพบุรุษและมันมีกฎแห่งเจ้าที่เจ้าทางที่เข้มขลังนักแต่คนรุ่นใหม่กลับมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องงมงายเราขุดทำลายทรัพยากรเราทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติเพื่อเงินทองและความสะดวกสบายนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของกรรมที่กำลังจะปะทุหลวงปู่ท่านเคยปรารภว่าปี 2026 จะเป็นปีที่ธรรมชาติจะลุกขึ้นมาทวงคืนสิ่งที่เคยถูกพรากไปสงครามใหญ่ในแง่หนึ่งคือการปะทะกันระหว่างพลังงานโลกกับการกระทำของมนุษย์ลูกหลานเคยเห็นน้ำท่วมใหญ่แผ่นดินไหวหรือโรคระบาดที่คุมไม่อยู่ไหมนั่นเป็นเพียงแค่การเตือนเบื้องต้นเท่านั้นแต่ในปีนั้นท่านว่ามันจะมาในรูปแบบของภัยพิบัติซ้อนภัยพิบัติที่จะทำให้การประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตแบบเดิมๆทำไม่ได้อีกต่อไปคนเมืองที่เคยคิดว่ารวยมีเงินล้นฟ้าแต่อาจจะไม่มีข้าวกินถ้าไม่มีที่ดินของตัวเองทำไมต้องเป็นปี 2026 ยายจะบอกให้ว่าในทางดวงเมืองมันคือช่วงเวลาที่กรรมเก่าจากการเบียดเบียนแผ่นดินมันมาบรรจบกับรอบของดวงดาวการที่ไทยจะไม่เหมือนเดิมหมายถึงเราจะถูกบังคับให้กลับไปสู่จุดเริ่มต้นคือการเคารพในดินน้ำลมไฟหลวงปู่ท่านเห็นภาพของคนที่เคยร่ำรวยต้องหันมาขุดดินปลูกผักเพื่อความอยู่รอดเพราะระบบการเงินของโลกมันอาจจะพังทลายลงจากการทำสงครามของมหาอำนาจซึ่งส่งผลกระทบมาถึงปากท้องของพวกเราทุกคนอย่างเลี่ยงไม่ได้กุศโลบายที่หลวงปู่ศิลาท่านให้เราทำบุญสร้างบารมีในตอนนี้ไม่ใช่เพื่อให้เรามีชื่อเสียงนะลูกแต่ท่านให้เราสะสมพลังบุญไว้เป็นเกราะป้องกันในวันที่โลกมันมืด8ด้านเมื่อสงครามใหญ่ที่ว่านี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสู้รบกันจริงๆระหว่างประเทศหรือสงครามเศรษฐกิจที่รุนแรงพลังงานแห่งความเมตตาและศีลธรรมในใจเรานี่แหละจะเป็นตัวดึงดูดให้เราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยยายเคยได้ยินท่านพูดว่าคนมีศีลจะอยู่ที่ไหนก็มีเทวดาคุ้มคนไม่มีศีลแม้อยู่ในป้อมปราการเหล็กก็ไม่อาจพ้นกรรมสิ่งที่น่าขนหัวลุกคือกรรมข้อแรกนี้ยังโยงไปถึงเรื่องของการลบหลู่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเมื่อคนไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษทำความชั่วได้โดยไม่ละอายใจพลังงานด้านลบเหล่านี้มันจะไปสะสมจนกลายเป็นอสุรกายทางจิตวิญญาณที่จะมาทำลายล้างกันเองในปี 2026 สงครามใหญ่ที่หลวงปู่ว่าจึงเริ่มต้นจากการที่คนไทยเราเริ่มไม่ไว้ใจกันเริ่มแตกแยกจนถึงขั้นที่ความเห็นต่างกลายเป็นไอสังหารและนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวกว่าระเบิดปรมาณูเสียอีกแต่ลูกหลานเอ๋ยอย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะในคำทำนายที่ว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมนั้นมันมีแสงสว่างซ่อนอยู่เสมอถ้าเราผ่านจุดวิกฤตในปี 2026 ไปได้ประเทศไทยจะกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกในความหมายใหม่คือเป็นศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณที่คนทั่วโลกจะหลั่งไหลเข้ามาหาความสงบแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราต้องเผชิญกับกรรมข้อที่2ซึ่งรุนแรงกว่าเดิมเพราะมันเกี่ยวข้องกับสัญญาที่ผิดพลาดและวิญญาณบรรพบุรุษที่โกรธเกรี้ยวเรื่องนี้มันเกี่ยวกับความล่มสลายของสถาบันครอบครัวและรากเหง้าของไทยเราอย่างไรตอนต่อไปยายจะขยี้ให้ฟังแบบถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวกรรมข้อที่2สัญญาที่แตกสลายและแรงอาฆาตจากรากเหง้าเมื่อครู่นี้เราคุยกันถึงเรื่องหนี้แผ่นดินแต่กรรมข้อที่2ที่หลวงปู่ศิลาท่านมองเห็นด้วยตาในและย้ำเตือนหนักหนาว่ามันจะปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงในปี 2026 นี้คือเรื่องของสัญญาที่ถูกบิดเบือนและการละทิ้งบรรพบุรุษลูกหลานเอ๋ย
ในสมัยโบราณคนไทยเราอยู่ได้ด้วยกตัญญูกตเวทีเป็นรากฐานเรามีคำสัตย์ปฏิญาณต่อเจ้าที่เจ้าทางต่อครูบาอาจารย์และต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับแต่ยุคสมัยที่หมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วทำให้คนรุ่นใหม่หลงลืมรากของตัวเองไปจนหมดสิ้นหลวงปู่ท่านเห็นภาพของดวงวิญญาณบรรพบุรุษมากมายที่เศร้าหมองและโกรธเกรี้ยวไม่ใช่เพราะท่านอยากได้เครื่องเส้นสังเวยนะลูกแต่เป็นเพราะลูกหลานในปัจจุบันทำตัวเหมือนต้นไม้ที่ตัดรากตัวเองทิ้งหลงละเริงไปกับแสงสีและค่านิยมของคนต่างชาติจนลืมจารีตประเพณีที่ดีงามพลังงานเห็นความกตัญญูที่เคยเป็นเกราะคุ้มครองบ้านเมืองมันเริ่มจางหายไปเมื่อเกราะนี้บางลงพลังงานลบจากภายนอกจึงแทรกซึมเข้ามาได้ง่ายสังเกตไหมว่าทำไมพักหลังๆนี้คนไทยเราถึงทะเลาะกันเองได้ง่ายนักเรื่องขี้ผงก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นั่นแหละคืออาการของคนที่ขวัญหายเพราะไม่มีบารมีบรรพบุรุษคุ้มหัวในปี 2026 นี้หลวงปู่ท่านเตือนว่าเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของสายเลือดจะออกมาทวงถามสัญญาใครที่เคยสาบานอะไรไว้แล้วไม่ทำใครที่เคยบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อลาภยศแต่พอได้แล้วกลับเพิกเฉยกรรมเหล่านี้จะรวมตัวกันเป็นสงครามในครอบครัวลูกจะผิดใจกับพ่อแม่พี่น้องจะฆ่าแกล้งกันเพราะประโยชน์ที่มองไม่เห็นนี่คือสงครามใหญ่ในระดับย่อยที่น่ากลัวที่สุดเพราะมันทำลายล้างจากข้างในพังออกมาข้างนอกหลวงปู่ศิลาท่านเคยบอกว่าหากอยากรอดพ้นในปี 2026 ให้รีบกลับไปกราบเท้าพ่อแม่ไปขอขมาบรรพบุรุษที่บ้านเกิดคำว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมในแง่นี้คือการล่มสลายของสถาบันครอบครัวแบบเดิมที่อบอุ่นและมันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสังคมที่ต่างคนต่างอยู่ไร้ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแต่สำหรับคนที่สำนึกได้และกลับไปซ่อมแซมรากเหง้าของตนเองก่อนที่พายุจะมาคนกลุ่มนี้จะมีกำแพงบุญที่แข็งแกร่งแม้ในวันที่เศรษฐกิจโลกพังทลายหรือเกิดโรคระบาดใหญ่ระลอกใหม่พลังแห่งความกตัญญูจะดึงดูดหนทางรอดมาให้เจ้าเองอย่างน่าอัศจรรย์ลูกหลานเอ๋ยลองสังเกตดูรอบๆตัวสิพลังงานแห่งความเร่งรีบมันทำให้เราลืมแม้กระทั่งการกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรหลวงปู่ท่านเห็นว่าในปี 2026 กระแสกรรมจากสัญญาที่ผิดพลาดนี้จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าฟ้าผ่ากลางเมืองซึ่งไม่ได้หมายถึงสายฟ้าจริงๆเสมอไปแต่มันคือเหตุการณ์ที่รุนแรงจนคนต้องหยุดชะงักแล้วหันกลับมามองความจริงของชีวิตว่าเงินทองที่หามาได้มหาศาลนั้นมันช่วยอะไรไม่ได้เลยในวันที่วิญญาณบรรพบุรุษเขาปิดทางรวยเพราะเราลืมคุณคนและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือกรรมข้อที่สองนี้มันยังเชื่อมโยงไปถึงสงครามแห่งความเชื่อที่จะทำให้แผ่นดินไทยสั่นสะเทือนหลวงปู่ท่านมองเห็นว่าจะมีผู้นำทางจิตวิญญาณปลอมๆเกิดขึ้นมามากมายคอยชักจูงให้คนหลงทางและเสียทรัพย์สินเงินทองนั่นก็คือส่วนหนึ่งของบททดสอบใหญ่ใครที่ไม่มีรากจากบรรพบุรุษจะถูกกระแสลมแห่งความลวงพัดพาไปได้ง่ายแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องผีสางเทวดาแต่มันคือกรรมข้อที่3ที่หลวงปู่ท่านเห็นว่าเป็นจุดตัดสินว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปในปี 2026 มันคือเรื่องของลมหายใจสุดท้ายของระบบเก่าที่จะดับลงเพื่อเปิดทางให้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสงครามโลกในรูปแบบใหม่และการล่มสลายของระบบที่เคยเชื่อถือมาขยับเข้ามาฟังยายต่อลูกหลานเอ๋ยเรื่องมันเริ่มจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเมื่อกี้ยายพูดถึงเรื่องรากเหง้าและสัญญาที่แตกสลายไปแล้ว
ทีนี้เรามาดูภาพใหญ่ที่หลวงปู่ศิลาท่านเห็นเกี่ยวกับโลกใบนี้และส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผ่นดินไทยในปี 2026 กันบ้างท่านบอกว่าสงครามใหญ่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การสู้รบในทุ่งกว้างเหมือนสมัยโบราณแต่มันคือสงครามที่ใช้ลมหายใจและปากท้องเป็นอาวุธในปี 2026 หลวงปู่ท่านพยากรณ์ว่าระบบการเงินและเศรษฐกิจที่พวกเราเคยเชื่อมั่นว่ามันจะมั่นคงจะเกิดการพลิกคว่ำพลิกหงายชนิดที่หน้ามือเป็นหลังมือเงินที่เจ้าเก็บไว้ในธนาคารอาจจะกลายเป็นเพียงตัวเลขที่ใช้การไม่ได้สินค้าพื้นฐานอย่างข้าวปลาอาหารจะมีราคาสูงลิบลิ่วจนคนทั่วไปเอื้อมไม่ถึงนี่คือสงครามใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ระเบิดแต่ใช้ความอดอยากเป็นเครื่องมือในการสยบผู้คนและประเทศไทยเราซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมาตลอดจะกลายเป็นชิ้งปลามันที่มหาอำนาจจากทุกทิศทางจะพยายามเข้ามาแย่งชิงหลวงปู่ท่านเห็นภาพของความวุ่นวายที่ชายแดนและการแทรกซึมของคนต่างชาติที่เข้ามาในรูปแบบต่างๆไม่ใช่แค่มาเที่ยวแต่มาเพื่อยึดครองทรัพยากรของเราอย่างเงียบเชียบคำว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมที่ท่านย้ำนักย้ำหนาคือเราจะสูญเสียอำนาจการตัดสินใจในที่ดินของตัวเองไปทีละน้อยหากคนไทยยังไม่ตื่นรู้สงครามใหญ่ในปี 2026 จะบีบให้เราต้องเลือกว่าจะยอมตกเป็นทาสของระบบใหม่ที่ไร้หัวใจหรือจะรวมพลังกันกลับมาพึ่งพาเกษตรกรรมและวิถีพุทธที่แท้จริงเพื่อสร้างป้อมปราการแห่งความพอเพียงสิ่งที่น่าขนลุกคือหลวงปู่ท่านปรารภว่าจะมีโรคอุบัติใหม่ที่มาพร้อมกับลมและน้ำในปีนั้นเป็นโรคที่หมอสมัยใหม่จะวินิจฉัยไม่ได้เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเชื้อโรคแต่มันคือโรคเวรโรคกรรมที่เกิดจากการที่มนุษย์ไปทำลายความสมดุลของธรรมชาติจนถึงขีดสุดคนที่จะรอดจากโรคนี้ได้ไม่ใช่คนที่มีเงินซื้อยาแพงๆแต่เป็นคนที่มีจิตประภัสสรมีสมาธิและมีร่างกายที่ได้รับพลังงานบริสุทธิ์จากอาหารธรรมชาติหลวงปู่ท่านถึงสอนให้เราหัดนั่งสมาธิและรักษาศีล 5ให้เคร่งครัดเพราะสิ่งเหล่านี้คือวัคซีนทางวิญญาณที่จะคุ้มครองเราจากสงครามชีวภาพและโรคกรรมในปี 2026 ที่หลวงปู่ท่านเตือนไว้ลูกหลานเอ๋ยลองนึกดูเถอะในวันที่ไฟฟ้าดับสนิทอินเทอร์เน็ตใช้การไม่ได้และความโกลาหลปกคลุมไปทั่วเมืองเจ้าจะทำอย่างไรหลวงปู่ท่านเห็นภาพนั้นชัดเจนและท่านบอกว่าคนไทยที่รอดชีวิตคือคนที่มีวิชาติดตัวไม่ใช่วิชาอาคมไล่ยิงคนนะลูกแต่เป็นวิชาในการเอาตัวรอดวิชาในการหาของป่าวิชาในการปลูกผักและวิชาในการรักษาใจไม่ให้ฟุ้งซ่านไปกับความกลัวสงครามใหญ่ในปี 2026 จะคัดกรองเอาเฉพาะคนที่เข้มแข็งจากข้างในให้อยู่ต่อเพื่อเป็นเชื้อพันธุ์ของมนุษย์ยุคใหม่ไทยในปี 2026 จะเป็นจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงระดับโลกเพราะเรามีพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่แต่ท่านจะช่วยได้เฉพาะคนที่อยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นใครที่ทำมาหากินบนความทุกข์ของคนอื่นใครที่คดโกงแผ่นดินกรรมจะตามทันแบบติดจรวดในปีนั้นเองหรอกโลกชาตินี้นี่แหละที่จะได้เห็นความพินาศของคนพาลและความรุ่งเรืองของคนดีแต่เรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือหลวงปู่ท่านแอบบอกความลับเรื่องขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในแผ่นดินไทยด้วยที่จะถูกเปิดเผยออกมาหลังสิ้นสุดสงครามใหญ่ในปี 2026 ด้วยนะลูกมันไม่ใช่แค่ทองคำหรือน้ำมันแต่มันคือบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และมีค่ากว่านั้นมากซึ่งจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นที่พึ่งของชาวโลกอย่างแท้จริงแต่อยากรู้ไหมว่าขุมทรัพย์นั้นคืออะไรและเราต้องแลกด้วยอะไรเพื่อจะได้เห็นมันตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องจุดจบของระบบเก่าและการปรากฏขึ้นของอริยทรัพย์ให้พวกเจ้าได้ฟังกันนะลูกอริยทรัพย์ใต้แผ่นดินและการพังพินาศของมายาทางเศรษฐกิจลูกหลานรู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่ในปี 2026 แล้วนะอะไรที่เคยคิดว่ามั่นคงอะไรที่เคยคิดว่าเป็นสรณะในการหาเลี้ยงชีพพลิกผันไปหมดสิ้น
เหมือนที่หลวงปู่ท่านเคยเตือนไว้ ขุมทรัพย์ที่ยายว่านั้นท่านบอกว่ามันคืออริยทรัพย์แห่งดินน้ำและภูมิปัญญาแห่งความรอดที่บรรพบุรุษเราฝังรากไว้ในวิถีพุทธและวิถีเกษตรหลวงปู่ศิลาท่านเคยเปรยไว้ว่าคนไทยเรานั่งอยู่บนกองทองแต่กลับมองไม่เห็นไปหลงวิ่งตามเงาของคนอื่นกองทองที่ท่านว่าคือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินที่ไม่มีที่ไหนในโลกเสมอเหมือนในปี 2026 นี้เองที่คนจะเริ่มตระหนักว่าทองคำที่กินไม่ได้นั้นไม่มีค่าเท่ากับข้าวสักจานหรือน้ำสะอาดสักแก้วระบบเก่าที่สอนให้คนเป็นทาสของความโลภจะพังทลายลงจากการบีบคั้นของสถานการณ์โลกสงครามใหญ่มันบีบให้มายาภาพเหล่านี้หายไปเหลือแต่ความจริงที่ว่าใครมีดินมีน้ำคนนั้นคือผู้ที่มีขุมทรัพย์มหาศาลที่น่าอัศจรรย์ใจคือหลวงปู่ท่านมองเห็นว่าจะมีพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ดินของประเทศไทยเราที่จะถูกค้นพบในช่วงวิกฤตนี้ไม่ใช่แค่แร่ธาตุหรือเชื้อเพลิงแต่มันเป็นพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองแผ่นดินนี้ให้แคล้วคลาดจากระเบิดและไอพิษของสงครามรอบข้างท่านบอกว่าแผ่นดินเราถูกวางตาข่ายธรรมไว้โดยพระอริยสงฆ์ในอดีตหลายรูปเมื่อถึงคราวคับขันในปี 2026 ตาข่ายนี้จะทำงานพลังแห่งพุทธานุภาพจะแผ่รัศมีออกมาเป็นเกราะป้องกันภัยทำให้ไทยกลายเป็นที่เดียวที่ความรุนแรงไม่อาจย่างกรายเข้ามาทำลายรากเหง้าได้ทั้งหมดแต่ลูกหลานเอ๋ยการจะเข้าถึงขุมทรัพย์นี้ได้ใจเจ้าต้องนิ่งพอหลวงปู่ท่านเห็นว่าคนมากมายจะสติแตกเพราะยึดติดกับสิ่งที่หายไปท่านสอนให้เราฝึกรวยน้ำใจในยามที่ยากน้ำเงินเพราะน้ำใจนี่แหละคือกุญแจที่จะเปิดประตูอริยทรัพย์ที่ยายว่าบ้านไหนที่ยังมีความเมตตาต่อกันแบ่งข้าวแบ่งน้ำกันบ้านนั้นจะได้รับการดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าขุมทรัพย์อยู่ท่านจะบันดาลให้ดินที่เคยแห้งแล้งกลับมาชุ่มชื้นบันดาลให้พืชพันธุ์งอกงามผิดหูผิดตานี่คือปาฏิหาริย์แห่งธรรมที่จะเกิดขึ้นในไทยหลังจากนี้ไทยจะไม่เหมือนเดิมในแง่ของความศรัทธาลูกเอ๋ยจากเดิมที่คนเข้าวัดเพื่อขอหวยขอลาภจะเปลี่ยนเป็นเข้าวัดเพื่อหาความสงบและทางสว่างของจิตใจสงครามใหญ่มันล้างคนลวงโลกออกไปจนเกือบหมดเหลือแต่ครูบาอาจารย์ที่เป็นของจริงอย่างหลวงปู่ศิลาที่จะเป็นประทีปส่องทางให้เราข้ามพ้นหุบเหวแห่งความกลัวนี้ไปได้แต่การจะข้ามไปได้นั้นมันยังมีบททดสอบสุดท้ายที่ใหญ่โตและน่าสะพรึงกลัวที่สุดซึ่งหลวงปู่ท่านเรียกมันว่ากรรมข้อที่3มันไม่ใช่กรรมของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นกรรมรวมหมู่ของคนทั้งชาติกรรมข้อที่3บัญชีรวมหมู่และการชำระล้างจิตวิญญาณคนทั้งชาติขยับเข้ามาฟังยายต่อให้ดีนะลูกหลานเมื่อกี้เราคุยเรื่องอริยทรัพย์ใต้ดินไปแล้วแต่มันจะไม่มีความหมายเลยหากเราไม่ผ่านด่านของกรรมข้อที่3นี้ไปได้หลวงปู่ศิลาท่านเคยเมตตาสอนไว้ว่ากรรมข้อที่3ที่ซ่อนอยู่ในคำทำนายปี 2026 คือกรรมแห่งความนิ่งเฉยและการเบียดเบียนกันเองลูกหลานเอ๋ยตลอดเวลาที่ผ่านมาบ้านเมืองเราแตกแยกเพราะความริษยาความพยาบาทและการที่คนดีพากันท้อแท้จนปล่อยให้คนพาลครองเมืองพลังงานด้านลบเหล่านี้มันรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆดำมืดที่ปกคลุมประเทศไทยมานานสงครามใหญ่ในปี 2026 ที่ท่านว่ามันคือการระเบิดออกของก้อนเมฆก้อนนี้ลูกหลานมันจะมาในรูปแบบของสถานการณ์ที่บังคับให้ทุกคนต้องเลือกข้างไม่ใช่เลือกฝ่ายการเมืองนะแต่เป็นการเลือกข้างระหว่างความเห็นแก่ตัวกับความเสียสละหลวงปู่ท่านเห็นว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมเพราะคนไทยจะถูกเค้นเอาเนื้อแท้ออกมาใ
ใครที่เคยสร้างภาพว่าเป็นคนดีแต่ในใจคดโกงจะถูกกระแสสังคมและวิบากกรรมเปิดโปงจนไม่มีที่ยืนบัญชีกรรมรวมหมู่นี้จะถูกชำระล้างอย่างรุนแรงใครที่เคยร่วมกันทำร้ายแผ่นดินไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำจะต้องรับผลนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ท่านพยากรณ์ว่าในปี 2026 นี้จะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยต้องร้องไห้พร้อมกันทั้งประเทศแต่มันจะเป็นการร้องไห้เพื่อล้างตาให้มองเห็นความจริงมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาเป็น10 ปีลงได้ในชั่วข้ามคืนสงครามใหญ่ที่จบลงจะทิ้งรอยแผลที่ลึกเอาไว้เพื่อเตือนใจว่าการทำลายกันเองนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเพียงใดหลังจากจุดนี้ไปแล้วลูกที่หลวงปู่ท่านว่าคนไทยจะรักกันยิ่งกว่าพี่น้องท้องเดียวกันเพราะเราได้ผ่านนรกบนดินมาด้วยกันแล้วที่น่าแปลกใจคือหลวงปู่ท่านเห็นว่าเด็กและเยาวชนจะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากกรรมรวมหมู่นี้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะเป็นผู้ที่เปิดดวงตาเห็นธรรมได้รวดเร็วที่สุดเช่นกันสงครามในปี 2026 จะทำลายค่านิยมความสำเร็จจอมปลอมที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เคยยัดเยียดไว้ให้แล้วสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความกตัญญูต่อธรรมชาติและแผ่นดินขึ้นมาแทนไทยจะเปลี่ยนจากประเทศที่บ้าวัตถุกลายเป็นประเทศที่ส่งออกความสุขที่แท้จริงไปสู่ชาวโลกที่กำลังสิ้นหวังจากสงครามที่พวกเขาก่อขึ้นเองลูกหลานเอ๋ยหลวงปู่ศิลาท่านย้ำเสมอว่าอย่าไปกลัวสงครามที่อยู่ไกลตัวให้กลัวสงครามที่อยู่ในใจเราหากใจเราสงบปี 2026 จะเป็นปีแห่งการบรรลุธรรมครั้งยิ่งใหญ่บนแผ่นดินไทยแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาและวางพุทธพยากรณ์ไว้ว่าจะเป็นศูนย์กลางของศาสนาในยุคกึ่งพุทธกาลความวุ่นวายที่เกิดขึ้นคือการเตรียมพื้นที่สำหรับการมาถึงของยุคแห่งความสว่างไสวที่แท้จริงแต่ก่อนที่ความสว่างจะมาถึงลูกหลานรู้ไหมว่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรียกว่าความมืดมิด7 ราตรีซึ่งหลวงปู่ท่านเห็นในนิมิตว่าจะเป็นช่วงที่โลกทั้งโลกหยุดหมุนและประเทศไทยจะต้องเผชิญกับการสับเปลี่ยนอำนาจจากสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างกระทันหันเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของพวกเราทุกคนในระดับลมหายใจเลยทีเดียวอยากรู้ไหมว่าใน7 ราตรีนั้นเราต้องทำอย่างไรแล้วใครจะเป็นคนพาเราก้าวผ่านความมืดมิดนั้นไปได้ตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องรอยต่อของยุคสมัยให้ฟังกันแบบละเอียดเลยละลูก7 ราตรีแห่งสุญญากาศเมื่อโลกหยุดหมุนเพื่อคัดกรองดวงวิญญาณลูกหลานเอ๋ยลองจินตนาการดูสิในค่ำคืนที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีแสงจากหน้าจอโทรศัพท์ไม่มีเสียงเครื่องยนต์จากถนนทุกอย่างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองหลวงปู่ท่านพยากรณ์ว่านี่คือช่วงสุญญากาศทางกรรมที่จะเกิดขึ้นในปี 2026 7 วัน 7 คืนที่ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังด้วยหมอกธาตุบางอย่างที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักมันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่มันคือการปิดโลกเพื่อเปิดใจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยในช่วง7 ราตรีนี้หลวงปู่ท่านเตือนว่าอย่าได้ก้าวเท้าออกจากเคหสถานเป็นอันขาดเพราะเมื่อความมืดเข้าปกคลุมมิติต่างๆจะซ้อนทับกันสิ่งที่เคยถูกกักขังอยู่ในภพภูมิที่มืดดำจะออกมาเดินเพ่นพ่านบนโลกมนุษย์เพื่อทวงถามหนี้กรรมสงครามใหญ่ที่ว่าในตอนนี้คือสงครามระหว่างมนุษย์กับเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปของความกลัวลูกหลานจะได้รับยินเสียงเรียกจากคนที่รู้จักที่อยู่นอกบ้านหรือเห็นเงาตะคุ่มที่หน้าต่างจงตั้งสติให้มั่นอย่าได้หลงเปิดประตูรับเอาความมืดนั้นเข้ามาในใจ
หลวงปู่ท่านสอนวิธีรอดไว้สั้นๆแต่ทำยากนักคือการจุดเทียนเล่มเดียวในใจท่านให้หาเทียนขี้ผึ้งแท้มาเตรียมไว้และที่สำคัญคือต้องเตรียมเสบียงทางจิตนั่นคือการท่องบทสวดมนต์ที่เจ้าคล่องที่สุดท่องวนไปเหมือนลมหายใจเพราะในความมืดนั้นพลังงานจากเสียงสวดมนต์จะสร้างม่านแสงคุ้มครองบ้านของเจ้าไว้ติดราตรีนี้จะยาวนานเหมือน7 ปีสำหรับคนที่ฟุ้งซ่านแต่จะผ่านไปเหมือนชั่วพริบตาสำหรับคนที่นิ่งสงบพอไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจาก7 ราตรีนี้เพราะคนที่ไม่รอดคือคนที่หัวใจวายเพราะความกลัวหรือคนที่วิ่งออกไปหาความตายเพราะขาดสติสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือหลวงปู่ท่านเห็นว่าในช่วงที่โลกมืดมิดนี้พลังงานเก่าจะถูกถอนรากถอนโคนระบบการปกครองหรืออำนาจมืดที่เคยครอบงำแผ่นดินไทยมานานจะสูญสลายไปในความมืดนั่นเองเหมือนเป็นการล้างกระดานใหม่โดยที่มนุษย์ไม่ต้องลงมือสู้รบกันให้เสียเลือดเนื้อเมื่อแสงตะวันแรกของวันที่8สาดส่องลงมาแผ่นดินไทยจะสะอาดสะอ้านขึ้นอย่างประหลาดคนที่เหลือรอดจะมองหน้ากันด้วยความรู้สึกใหม่คือความรักและความเห็นอกเห็นใจที่ผ่านนรกมาด้วยกันลูกหลานเอ๋ย7 ราตรีนี้คือบทสรุปของกรรมข้อที่3ที่ยายบอกไว้มันคือการชำระล้างครั้งสุดท้ายใครที่มีศีลบริสุทธิ์เทียนในบ้านของเขาจะโชติช่วงแม้ไม่มีลมพัดใครที่มีธรรมในใจจะมองเห็นทางเดินในความมืดได้อย่างชัดเจนหลวงปู่ท่านย้ำว่าปี 2026 ไม่ใช่ปีแห่งความตายแต่เป็นปีแห่งการเกิดใหม่ในร่างเดิมของคนไทยทุกคนที่คู่ควรจะอยู่ต่อเพื่อสร้างยุคศิวิไลย์แต่เรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเมื่อความมืดผ่านไปแผ่นดินไทยจะปรากฏของดีที่เคยหายสาบสูญไปนานขึ้นมาให้เห็นไม่ว่าจะเป็นพระธาตุที่เสด็จมาเองหรือขุมทรัพย์โบราณที่จะผุดขึ้นมาช่วยกอบกู้เศรษฐกิจที่พังทลายและที่สำคัญที่สุดคือการปรากฏตัวของผู้มีบุญจากป่าที่หลวงปู่ศิลาท่านแอบกระซิบไว้ว่าจะมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคนใหม่ของไทยอยากรู้ไหมว่าเขาคือใครแล้วทำไมเขาถึงต้องรอให้ผ่านสงครามปี 2026 ไปก่อนถึงจะปรากฏตัวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องรอยต่อของอริยะบุคคลให้ฟังกันลูกเอ๋ยการปรากฏตัวของผู้นำทางจิตวิญญาณและธรรมนูญใหม่แห่งแผ่นดินทองขยับเข้ามาฟังยายต่อลูกหลานเอ๋ยหลังจากที่โลกผ่านพ้นความมืด7 ราตรีในปี 2026 มาได้แผ่นดินไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคแห่งรอยยิ้มที่แท้จริงหลวงปู่ศิลาท่านเห็นภาพนิมิตที่งดงามมากท่านว่าไทยจะไม่เหมือนเดิมเพราะเราจะไม่พึ่งพาเพียงแค่นักการเมืองหรือผู้มีอำนาจทางโลกแบบเดิมๆอีกต่อไปแต่จะมีกลุ่มคนที่เราเรียกว่าอริยบุคคลปรากฏตัวออกมาจากทุกสารทิศเพื่อมาช่วยกันวางรากฐานธรรมนูญใหม่ที่ใช้ธรรมะเป็นเครื่องนำทางหลวงปู่ท่านเคยปรารภถึงผู้มีบุญจากป่าหรือพระอริยสงฆ์และฆราวาสผู้ทรงศีลผู้ซุ่มบำเพ็ญภาวนามานานคนกลุ่มนี้จะออกมาในช่วงที่บ้านเมืองวิกฤตที่สุดในปี 2026 เพื่อมาชี้ทางสว่างและจัดระเบียบสังคมใหม่ท่านบอกว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มาเพื่ออำนาจลาภยศแต่มาเพื่อทำหน้าที่ประคับประคองดวงวิญญาณของคนไทยให้กลับเข้าร่องเข้ารอยสงครามใหญ่ที่จบลงจะทำให้คนเห็นซึ้งถึงสัจธรรมและพร้อมที่จะฟังคำสั่งสอนของคนจริงเหล่านี้มากกว่าคำโฆษณาชวนเชื่อสิ่งที่น่าขนลุกคือหลวงปู่ท่านเห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์จะกลับคืนสู่เมืองหลวงอีกครั้งสถานที่สำคัญต่างๆที่เคยถูกลบหลู่หรือใช้ไปในทางที่ผิดจะได้รับการชำระล้างพลังงานของพระสยามเทวาธิราชจะเข้มขลังขึ้นอย่างที่คนธรรมดาก็สัมผัสได้ท
ท่านว่าในปี 2026 นี้เองที่จะมีการค้นพบศิลาจารึกลับหรือคัมภีร์โบราณที่บอกเล่าถึงชะตากรรมและการแก้ไขวิบากกรรมของประเทศไทยไว้อย่างละเอียดซึ่งจะกลายเป็นเข็มทิศให้คนไทยเดินไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไทยจะไม่เหมือนเดิมในแง่ของระบบการศึกษาและสาธารณสุขลูกหลานเอ๋ยหลวงปู่ท่านเห็นภาพโรงเรียนที่สอนเรื่องจิตวิญญาณควบคู่ไปกับวิชาชีพเห็นโรงพยาบาลที่ใช้สมาธิบำบัดร่วมกับยาสมุนไพรและเทคโนโลยีที่สะอาดสงครามใหญ่ในปี 2026 ได้ทำลายกำแพงแห่งอัตตาของเหล่านักวิชาการลงไปสิ้นเชิงทำให้เกิดการผสมผสานปัญญาโบราณเข้ากับโลกสมัยใหม่ได้อย่างลงตัวนี่คือขุมทรัพย์ที่แท้จริงที่ยายเคยบอกไว้ว่ามันมีค่ามากกว่าทองคำเพราะมันคือการสร้างคนใหม่ขึ้นมาบนแผ่นดินเดิมกุศโลบายที่หลวงปู่ศิลาท่านให้เราหมั่นทำบุญและอธิษฐานจิตในตอนนี้ก็เพื่อให้อะตอมในร่างกายเราสั่นสะเทือนไปในทิศทางเดียวกับพลังงานใหม่ที่จะมาถึงในปี 2026 นั่นเองใครที่ยังยึดติดกับความโกรธความแค้นหรือความโลภแบบเดิมๆจะรู้สึกอึดอัดและอยู่ไม่ได้ในสังคมใหม่นี้เหมือนปลาที่เคยอยู่ในน้ำคลมแล้วถูกจับไปปล่อยในน้ำใสสะอาดเกินไปจนปรับตัวไม่ทันท่านจึงย้ำนักย้ำหนาว่าให้ล้างใจเสียตั้งแต่ตอนนี้แต่ลูกหลานเอ๋ยอย่าคิดว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปเสียหมดเพราะในขณะที่ความสว่างกำลังจะเกิดมันก็จะมีมารขวางทางบุญที่ดิ้นรนเฮือกสุดท้ายในปี 2026 เช่นกันพลังงานด้านมืดที่กำลังจะถูกกำจัดจะรวมตัวกันสร้างสถานการณ์วุ่นวายทิ้งทวนซึ่งเกี่ยวข้องกับเกาะและน่านน้ำทางตอนใต้ของประเทศอย่างน่าประหลาดใจอยากรู้ไหมว่าเหตุการณ์ที่ชายแดนภาคใต้จะเชื่อมโยงกับสงครามโลกและคำทำนายของหลวงปู่ศิลาอย่างไรแล้วทำไมเหล็กไหลถึงจะกลายเป็นของสำคัญในช่วงนั้นตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องอาวุธทางจิตและยุทธศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ให้ฟังกันลูกเอ๋ยอาวุธทางจิตและยุทธศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ณประตูทิศทักษิณลูกหลานเอ๋ยในปี 2026 ที่พวกเรากำลังยืนอยู่ตอนนี้เจ้าเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นรอบข้างไหมลมพัดมาจากทิศใต้ไม่ได้หอบเอาแค่กลิ่นไอเกลือมานะลูกแต่มันหอบเอาพายุแห่งสงครามทางจิตมาด้วยหลวงปู่ศิลาท่านเคยมองเห็นภาพนิมิตว่าในปีนี้แหละที่ข้าศึกภายนอกจะพยายามเข้ามาแทรกแซงไทยทางน่านน้ำไม่ใช่เพราะเขาอยากได้แค่ก๊าซหรือน้ำมันหรอกลูกแต่เขาต้องการจุดยุทธศาสตร์แห่งพลังงานจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลอ่าวไทยและอันดามันหลวงปู่ท่านว่าแผ่นดินไทยเรามีสะดือทะเลที่เชื่อมต่อกับภพนาคราชและประตูวิญญาณของคาบสมุทรนี้ไว้หากใครยึดจุดนี้ได้ก็เท่ากับคุมกระแสพลังงานของภูมิภาคได้ทั้งหมดในปี 2026 ที่เทคโนโลยีระดับโลกเริ่มสั่นคลอนจากรังสีสุริยะที่ทำให้เครื่องจักรและดาวเทียมใช้การไม่ออกมหาอำนาจจึงหันมาสนใจพลังงานทางเลือกที่ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เป็นพลังงานจากธาตุกายสิทธิ์ยายจะบอกให้ว่าเหล็กไหลที่หลบซ่อนอยู่ในถ้ำลึกทางใต้และใต้ก้นบึ้งของมหาสมุทรจะกลายเป็นสิ่งที่ทั่วโลกแย่งชิงกันยิ่งกว่าทองคำเสียอีกในนิมิตของหลวงปู่ท่านเห็นกองเรือมหาอำนาจลอยลำอยู่เต็มขอบฟ้าทิศใต้แต่ที่น่าอัศจรรย์คือท่านเห็นกำแพงหมอกขนาดมหึมาที่บังตาข้าศึกไว้ไม่ให้มองเห็นฝั่งไทยหมอกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะลูกแต่มันคือกำแพงบุญที่เกิดจากการสวดมนต์และตั้งมั่นในศีลธรรมของคนไทยที่รวมใจกันในช่วงวิกฤตหลวงปู่ท่านจึงย้ำนักย้ำหนาว่าอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในปี 2026 ไม่ใช่ขีปนาวุธแต่มันคืออำนาจจิตของผู้ทรงศีลและการมีธาตุกายสิทธิ์คุ้มครองแผ่นดินลูกหลานลองนึกดูสิในวันที่ระบบอาวุธสมัยใหม่กลายเป็นเพียงเศษเหล็กเพราะกระแสไฟฟ้าดับวูบลงไปคนที่มีเหล็กไหลหรือธาตุกายสิทธิ์ที่หลวงปู่ศิลาท่านอธิษฐานจิตไว้จะเป็นผู้ที่มีเกราะคุ้มกันภัยที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ยายเคยได้ยินท่านเปรยว่าเหล็กไหลจะกินไอพิษ
หมายถึงมันจะดูดซับรังสีหรือเชื้อโรคร้ายจากสงครามชีวภาพไม่ให้เข้าถึงตัวคนที่มีบุญสัมพันธ์สงครามใหญ่ที่จบลงจะทิ้งร่องรอยของการที่ไทยรอดพ้นมาได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรไม่ใช่เพราะมีอาวุธล้นคลังไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจากเหตุการณ์น่านน้ำทางใต้ลูกหลานเอ๋ยเพราะเราจะรู้ซึ้งว่าเรามีของดีที่ประเมินค่าไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองความเป็นไทยที่เคยมองว่าล้าสมัยเรื่องการนับถือพญานาคการบูชาเจ้าที่เจ้าทางจะกลับกลายเป็นศาสตร์แห่งความอยู่รอดที่ทั่วโลกต้องหันมาศึกษาจากเราสงครามใหญ่มันบีบให้ความจริงปรากฏว่าในจักรวาลนี้ยังมีพลังงานอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่รู้จักและประเทศไทยเราคือคลังแสงทางจิตวิญญาณที่ใหญ่ที่สุดของโลกแต่ความลับเรื่องเหล็กไหลและกำแพงบุญนี้มันยังโยงไปถึงเรื่องของเลือดและเนื้อที่ต้องเสียสละด้วยนะลูกหลานยายจะขยี้ให้ฟังว่าในปี 2026 นี้จะมีกลุ่มคนที่หลวงปู่เรียกว่านักรบธรรมออกมาทำหน้าที่สำคัญที่ชายแดนพวกเขาไม่ได้ถือปืนแต่นั่งสมาธิแผ่เมตตาขวางทางปืนไว้อย่างไรและทำไมการที่คนไทยหยุดด่ากันในปีนี้ถึงเป็นอาวุธที่ทรงพลังกว่าระเบิดปรมาณูเสียอีกนักรบธรรมสยบไอสังหารและการเปิดตัวทาสกายสิทธิ์กู้ชาติมาฟังกันต่อเลยลูกหลานเอ๋ยเรื่องนักรบธรรมนี่สำคัญนักในปี 2026 ที่ความวุ่นวายปกคลุมไปทั่วโลกจนดูเหมือนจะไม่มีทางออกหลวงปู่ศิลาท่านเห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละลูกทั้งพ่อค้าแม่ขายชาวไร่ชาวนาที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคนเหล่านี้จะเริ่มรวมกลุ่มกันเงียบๆเพื่อทำภารกิจที่วิทยาศาสตร์มองว่าเป็นเรื่องตลกแต่มันคือการวางโครงข่ายคุ้มครองแผ่นดินที่ข้าศึกหวาดกลัวที่สุดหลวงปู่ท่านพยากรณ์ว่าเมื่อกระแสสงครามใหญ่เริ่มรุนแรงขึ้นจนจะลุกลามเข้าสู่เขตแดนไทยจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเสียงสวดมนต์ที่สะท้อนจากฟ้าลูกหลานลองนึกภาพสิลูกเมื่อคนนับแสนนับล้านสวดพระปริตรพร้อมกันด้วยจิตที่เป็นหนึ่งเดียวคลื่นความถี่นั้นจะไปแทรกแซงระบบนำวิถีของอาวุธร้ายทำให้มันตกลงในที่ว่างหรือขัดข้องไปเองอย่างน่าอัศจรรย์นี่คือสงครามใหญ่ที่ไทยใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวและหลวงปู่ศิลาท่านคือผู้ที่คอยวางแผนทางจิตวิญญาณนี้ให้พวกเราสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของธาตุกายสิทธิ์อย่างเหล็กไหลหรือพยาคตที่ยายบอกไว้หลวงปู่ท่านเห็นว่าในปี 2026 นี้ของดีเหล่านี้จะผุดขึ้นมาเองตามถ้ำตามภูเขาที่เคยถูกปิดตายไว้เพื่อมาเป็นเครื่องมือให้เหล่านักรบธรรมใช้ป้องกันภัยเหล็กไหลพวกนี้มีชีวิตนะลูกมันมีจิตวิญญาณคุ้มครองมันจะเลือกเจ้าของที่มีศีลบริสุทธิ์เท่านั้นยายเคยเห็นคนแถวบ้านได้ชิ้นเล็กๆมาชิ้นหนึ่งในช่วงที่เกิดโรคระบาดใหญ่ปรากฏว่าคนในบ้านนั้นไม่มีใครเจ็บป่วยเลยแถมข้าวปลาอาหารในบ้านยังดูเหมือนจะมีเพิ่มขึ้นเองไม่ขาดสายนี่คือการเปิดกรรมในแง่ของการนำเอาบุญเก่ามาช่วยในยามวิกฤตไทยจะไม่เหมือนเดิมในแง่ของความมั่นคงนะลูกหลานเอ๋ยจากเดิมที่เราพึ่งพาการซื้ออาวุธจากต่างประเทศมหาศาลเราจะหันมาสร้างยุทธศาสตร์ทางจิตอย่างจริงจังหลวงปู่ท่านเห็นภาพของศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่ตามจุดเสี่ยงรอบประเทศโดยมีเหล่านักรบธรรมนั่งภาวนาเป็นสายป้องกันรั่วไหลของพลังงานไม่ดีสงครามใหญ่ในปี 2026 จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายที่ใช้กำลังแต่ไทยจะชนะด้วยความนิ่งและการมีธาตุกายสิทธิ์คุ้มครองซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ไทยกลายเป็นผู้นำโลกในยุคใหม่กุลโสบายที่หลวงปู่ท่านสอนให้เราสะสมธาตุทองในตัวหรือการทำสมาธิให้จิตเป็นทองคำนั่นแหละลูกคืออาวุธลับที่แท้จริงเพราะเมื่อจิตเราเป็นทองคำธาตุกายสิทธิ์ภายนอกก็จะมาดึงดูดเข้าหาเราเองยายจะบอกให้ว่าในปี 2026 นี้ความรวยที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินเต็มธนาคารแต่คือการมีของดีที่คุ้มครองชีวิตได้
และมีความรู้ในการใช้พลังจิตรักษาโรคสงครามครั้งนี้จะคัดคนที่มีของจริงให้อยู่ต่อเพื่อทำหน้าที่เป็นเสาหลักให้สังคมที่กำลังจะล่มสลายแต่ลูกหลานเอ๋ยในขณะที่ไทยเรากำลังสร้างกำแพงบุญคุ้มครองแผ่นดินมันก็มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้นในใจกลางเมืองหลวงของเราเองหลวงปู่ท่านเห็นภาพของเงาดำที่พยายามจะกลืนกินพระนครซึ่งเป็นผลมาจากกรรมรวมหมู่ที่คนเมืองชอบเอารัดเอาเปรียบกันและการลบหลู่ศาลหลักเมืองอย่างรุนแรงอยากรู้ไหมลูกว่าเหตุการณ์พระศุกร์เข้าพระเสาร์ในเมืองหลวงปี 2026 จะนำไปสู่ความโกลาหลแบบไหนแล้วทำไมเสาหลักเมืองถึงจะเกิดรอยร้าวที่ทำให้คนต้องหวาดกลัวไปทั้งประเทศตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องอาถรรพ์เมืองหลวงและการชำระล้างครั้งใหญ่ให้ฟังกันลูกเอ๋ยลูกหลานเอ๋ยลองเงยหน้ามองตึกสูงระฟ้าในกรุงเทพตอนนี้ดูสิเห็นไหมว่ามันดูเหมือนขวากหนามที่ทิ่มแทงท้องฟ้าในปี 2026 ที่พวกเรากำลังเผชิญกับสงครามใหญ่ทั้งสงครามเศรษฐกิจที่ข้าวยากหมากแพงและสงครามจิตวิทยาที่คนจ้องจะเอาชนะกันหลวงปู่ศิลาท่านมองเห็นว่าพลังงานที่หล่อเลี้ยงเมืองหลวงมันกำลังรั่วไหลออกไปทางรอยร้าวของความดีงามท่านว่าเสาหลักเมืองนั้นไม่ได้เป็นแค่แท่งไม้หรือแท่งหินแต่มันคือเสาอากาศทางวิญญาณที่เชื่อมต่อบุญบารมีของคนทั้งประเทศเข้าด้วยกันเมื่อคนเมืองหลวงเริ่มละทิ้งศีลธรรมหันมาบูชาเงินทองเป็นพระเจ้าและเบียดเบียนกันด้วยวาจาที่เชื่อเฉือนพลังงานลบเหล่านี้มันไปสะสมจนทำให้เสาหลักเมืองเกิดรอยร้าวในมิติทิพย์หลวงปู่ท่านเห็นว่ารอยร้าวนี้จะส่งผลให้เกิดอาเพศประหลาดเช่นจู่ๆพื้นดินในจุดสำคัญจะทรุดตัวลงโดยหาสาเหตุไม่ได้หรือเกิดอุบัติเหตุใหญ่ซ้ำซากในจุดเดิมๆนี่คือเสียงเตือนจากแม่พระธรณีว่าท่านไม่อยากแบกรับความโลภที่หนักอึ้งนี้อีกต่อไปแล้วสงครามใหญ่ในปี 2026 นี้จะเริ่มต้นจากความโกลาหลในใจกลางเมืองที่คนสติแตกเพราะสูญเสียความมั่งคั่งที่เคยมียายจำได้ว่าหลวงปู่เคยเปรยไว้เมื่อไหร่ที่คนเมืองกรุงหันหลังให้วัดแล้วหันหน้าเข้าหาอบายมุขเป็นสรณะเมื่อนั้นฟ้าจะพิโรธดินจะประท้วงและในปี 2026 นี้เองที่เราจะเห็นปรากฏการณ์พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกอย่างชัดเจนที่สุดลมพายุที่พัดเข้ามาในเมืองหลวงจะไม่ใช่แค่ลมฝนแต่มันคือลมแห่งกรรมที่หอบเอาความร้อนรุ่มมาสู่ทุกครัวเรือนคนจะนอนไม่หลับกระวนกระวายและเกิดการแย่งชิงทรัพยากรพื้นฐานกันจนเป็นจลาจลย่อมๆนี่แหละคือสงครามใหญ่ในรูปแบบของการพังทลายจากภายในที่หลวงปู่ท่านอยากให้เราเตรียมใจรับมือกุศโลบายที่หลวงปู่ศรีลาท่านให้คนไปไหว้ศาลหลักเมืองและพระแก้วมรกตในช่วงนี้ไม่ใช่เพื่อให้ไปขอหวยนะลูกแต่ท่านให้ไปเติมบุญให้กับดวงเมืองท่านว่าถ้าคนไทยสัก10%ในเมืองหลวงยังรักษาศีล 5ได้เคร่งครัดรอยร้าวในมิติทิพนั้นจะค่อยๆสมานตัวและจะช่วยบรรเทาภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นให้เบาบางลงได้แต่ถ้าทุกคนยังมัวแต่กอบโกยและด่าท่อกันยายบอกเลยว่าพระนครจะสั่นสะเทือนจนขวัญหายแผ่นดินที่เคยสงบนิ่งจะสะดุ้งเพื่อขับไล่คนพาลออกไปสิ่งที่น่าสนใจคือหลวงปู่ท่านเห็นภาพของกลุ่มคนชุดขาวที่จะมารวมตัวกันสวดมนต์ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าและรอบเกาะรัตนโกสินทร์ในช่วงที่วิกฤตที่สุดคนเหล่านี้แหละคือเสาเข็มทางจิตที่จะช่วยยึดโยงเมืองหลวงไม่ให้จมดิ่งลงไปในความมืดสงครามใหญ่ในปี 2026 นี้จะจบลงได้ก็ต่อเมื่อคนกรุงสำนึกได้ว่าความศิวิไลซ์ที่ไร้ธรรมะคือป่าช้าที่สวยงามและการชำระล้างครั้งใหญ่นี่เองที่จะทำให้ไทยจะไม่เหมือนเดิมเพราะอำนาจที่เคยกระจุกตัวอยู่ในเมืองหลวงจะกระจายออกสู่ชนบทอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ลูกเอ๋ยในขณะที่กรุงเทพกำลังถูกเขย่าด้วยกรรมรวมหมู่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่หลวงปู่ท่านเห็นว่าจะเกิดขึ้นที่วัดพระแก้ว
เป็นเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนความเชื่อของคนทั้งโลกไปตลอดกาลเมื่อแสงสีเขียวจากมรกตจะสาดส่องขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อทำหน้าที่บางอย่างอยากรู้ไหมว่ารัศมีแห่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรจะช่วยกู้โลกจากสงครามใหญ่ได้อย่างไรและทำไมคนต้องแห่กันออกจากเมืองหลวงไปหารอยพระพุทธบาทในที่ห่างไกลตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องการเคลื่อนย้ายของพลังงานบุญให้ฟังกันลูกเอ๋ยรัศมีมรกตกู้โลกกับการอพยพครั้งใหญ่สู่แดนบุญมาฟังกันต่อเลยลูกหลานเอ๋ยเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันเหมือนนิมิตในนิทานแต่มันคือสิ่งที่หลวงปู่ศิลาท่านเห็นชัดเจนในญาณทัศน์ในปี 2026 ที่สงครามใหญ่กำลังถึงจุดเดือดจนโลกแทบจะลุกเป็นไฟด้วยไอความร้อนจากอาวุธและกิเลสจู่ๆจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นหลวงปู่ท่านพยากรณ์ว่าในวันที่ฟ้ามืดมัวที่สุดรัศมีจากองค์พระแก้วมรกตจะเรืองรองขึ้นมาเองโดยไม่ได้เปิดไฟแสงสีเขียวบริสุทธิ์นี้จะแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างครอบคลุมทั้งพระนครแสงนี้คืออะไรหลวงปู่ท่านว่ามันคือพลังแห่งการดับร้อนพลังที่เกิดจากบุญบารมีที่สะสมมานับร้อยปีของแผ่นดินไทยแสงนี้จะไปทำให้อารมณ์ที่พลุ่งพล่านของข้าศึกและคนในชาติสงบลงอย่างประหลาดสงครามใหญ่ที่ควรจะระเบิดเป็นความรุนแรงจะถูกแช่แข็งไว้ด้วยอำนาจพุทธคุณนี่คือเหตุผลที่ไทยรอดพ้นมาได้ทุกยุคทุกสมัยเพราะเรามีพระพุทธรูปที่เป็นหลักชัยของโลกประดิษฐานอยู่แต่ในขณะเดียวกันแสงนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาแล้วที่คนเมืองต้องกลับบ้านไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจากปี 2026 เพราะจะเกิดปรากฏการณ์อพยพกลับทิศคนที่เคยทิ้งบ้านทุ่งนามาทำงานในเมืองหลวงจะเริ่มรู้สึกว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในตึกคอนโดมิเนียมแต่อยู่ในแผ่นดินเกิดหลวงปู่ศิลาท่านเห็นภาพของถนนทุกสายที่มุ่งหน้าออกจากกรุงเทพเต็มไปด้วยผู้คนที่หอบหิ้วความหวังกลับไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่คือสงครามใหญ่ที่จบลงด้วยการคืนรังของนกที่หลงทางมานานที่น่าทึ่งคือหลวงปู่ท่านบอกว่าตามจุดที่เป็นรอยพระพุทธบาทหรือพระธาตุเจดีย์ในต่างจังหวัดจะกลายเป็นจุดพักพิงที่ปลอดภัยที่สุดท่านเห็นภาพของค่ายพักพิงที่เต็มไปด้วยความเมตตาคนมีแบ่งปันให้คนไม่มีการกลับไปสู่ชนบทไม่ใช่การกลับไปสู่ความยากลำบากแต่เป็นการกลับไปสู่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือดินที่ปลูกอะไรก็ขึ้นน้ำที่หาได้ง่ายและอากาศที่ไม่มีไอสังหารของสงครามเจือปนสงครามใหญ่ในปี 2026 จะทำลายระบบทุนนิยมที่เบียดเบียนแล้วสร้างระบบธรรมนิยมที่แบ่งปันขึ้นมาแทนที่ลูกหลานเอ๋ยยายจะบอกให้ว่ากรรมข้อที่ 3ที่หลวงปู่ท่านเน้นย้ำเรื่องบัญชีรวมหมู่มันจะถูกชำระล้างด้วยการทำมาหากินบนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนี่แหละความเหนื่อยยากจากการขุดดินปลูกผักเลี้ยงปลาจะไปช่วยเผาผลาญกิเลสและความเยื่อหยิ่งในใจคนให้มาลายไปเมื่อคนไทยกลับมาจับจอบจับเสียมแทนการจับคีย์บอร์ดด่ากันพลังงานของแผ่นดินจะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งอย่างรวดเร็วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในทุกหย่อมย่านที่คนตั้งมั่นในศีลธรรมกุลบายที่หลวงปู่ท่านให้เราสะสมเสบียงและเรียนรู้วิถีเกษตรตั้งแต่วันนี้ก็เพื่อให้เราเป็นผู้นำทางให้กับคนอื่นในยามที่เกิดการอพยพครั้งใหญ่นั่นเองยายเห็นในนิมิตของท่านว่าไทยจะกลายเป็นโรงทานของโลกในปี 2026 ขณะที่ประเทศอื่นสู้รบกันจนไม่มีจะกินแต่ไทยเราจะมีเหลือเฟือพอที่จะแจกจ่ายนี่คือบารมีของพระศาสนาที่ยังมั่นคงอยู่ในใจคนไทยสงครามใหญ่จะทำให้ไทยเด่นชัดขึ้นมาในฐานะแดนบุญที่ยังเหลืออยู่บนโลกใบนี้แต่ลูกหลานเอ๋ยในระหว่างที่คนกำลังอพยพออกไปนั้นมีสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ท่านเตือนให้ระวังเป็นพิเศษ
คือกลุ่มคนที่หลงผิดจะพยายามทำลายของดีของบ้านเมืองเพราะความโกรธแค้นที่ตัวเองล้มละลายจะมีการพยายามขโมยของมีค่าในวัดหรือทำลายศาสนสถานอยากรู้ไหมว่าเทพพยดาผู้พิทักษ์วัดวาอารามจะออกมาสำแดงฤทธิ์อย่างไรในปี 2026 แล้วทำไมเปรตเมืองถึงจะออกมาปรากฏตัวให้คนเห็นจะตาที่กลางสยามสแควร์ตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องบทลงโทษของคนลวงโลกและการปกป้องของเหล่าเทวดาให้ฟังกันลูกเอ๋ยลูกหลานเอ๋ยในปี 2026 ที่สงครามใหญ่ทั้งทางโลกและทางธรรมกำลังมาถึงจุดชำระล้างนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ระเบิดที่ตกจากฟ้าหรอกนะแต่มันคือการเปิดเผยเนื้อแท้ของดวงวิญญาณหลวงปู่ศิลาท่านเคยปรารภว่าเมื่อถึงเวลาที่แผ่นดินไทยถูกเขย่าด้วยกระแสกรรมหนักๆม่านที่บังตาคนจะถูกเปิดออกเจ้าจะเห็นคนบางคนที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์แต่กลับมีพฤติกรรมและรัศมีกายไม่ต่างจากเปรตที่หิวโหยยายจะบอกให้ว่าเปรตเมืองที่ท่านว่าไม่ได้หมายถึงผีตัวสูงเท่าต้นตาลเสมอไปแต่มันคือคนที่ถูกความโลภกัดกินจนเสียสิ้นความเป็นคนในยามที่เศรษฐกิจพังทลายและข้าวยากหมากแพงถึงขีดสุดกลางปี 2026 หลวงปู่ท่านเห็นภาพของความวุ่นวายในย่านธุรกิจใจกลางกรุงคนที่เคยโกงกินแผ่นดินคนที่ใช้ความลำบากของผู้อื่นเป็นบันไดสู่ความรวยจะเริ่มได้รับผลกรรมในรูปแบบของความวิกลจริตทางจิตวิญญาณพวกเขาจะเริ่มเห็นภาพหลอนเห็นสิ่งที่ตัวเองเคยทำร้ายย้อนกลับมาทวงคืนกลางวันแสกๆนี่คือสงครามใหญ่ในมิติของจิตที่หลวงปู่ท่านเตือนไว้ว่าไม่มีที่ไหนให้คนพาลซ่อนตัวได้อีกต่อไปแม้แต่ในห้องนิรภัยที่ลึกที่สุดพลังแห่งแม่พระธรณีจะกระชากความจริงออกมาให้โลกเห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือหลวงปู่ท่านเห็นว่าในช่วงที่เกิดจลาจลย้ำย่อมในเมืองหลวงเพราะความอดอยากนั้นจะมีการพยายามล่วงล้ำเข้าไปในเขตพระราชฐานและวัดสำคัญเพื่อขโมยของมีค่าแต่เจ้าเชื่อไหมลูกหลานหลวงปู่ท่านบอกว่าเทวดาที่รักษาเมืองท่านจะไม่ยอมอีกต่อไปท่านเห็นภาพของคนที่คิดชั่วพอจะก้าวข้ามธรณีประตูวัดพระแก้วหรือวัดโพกลับต้องล้มลงกองกับพื้นเหมือนถูกสายฟ้าฟาดทั้งที่ไม่มีใครลงมือทำอะไรเลยนี่คือการสำแดงฤทธิ์ของเหล่าเทพยดาที่ดูแลแผ่นดินไทยเพื่อบอกให้รู้ว่าที่นี่คือแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ที่สำหรับคนใจบาปจะมาลบหลู่ไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจากเหตุการณ์นี้เพราะคนจะเริ่มกลับมายำเกรงต่อบาปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนสงครามใหญ่ในปี 2026 จะคัดกรองคนลวงโลกออกไปจากตำแหน่งหน้าที่สำคัญความจริงจะถูกเปิดเผยผ่านสื่อทุกช่องทางอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่งกุศโลบายที่หลวงปู่ศิลาท่านให้เราหมั่นทำความสะอาดใจในตอนนี้ก็เพื่อให้เรามีรัศมีกายที่ขาวสะอาดพอที่เทวดาท่านจะคุ้มครองในวันที่เกิดการชำระล้างเมืองหลวงใครที่มีศีลบริสุทธิ์แม้เดินฝ่าดงเปรตก็จะมีรัศมีสีทองหุ้มกายไว้ไม่มีอะไรทำร้ายได้ลูกหลานเอ๋ยยายอยากให้เจ้าสังเกตพฤติกรรมคนรอบข้างในช่วงนี้ให้ดีใครที่เริ่มพูดจาส่อเสียดเริ่มมีความโลภเห็นแก่ตัวอย่างรุนแรงแล้วนั่นคือสัญญาณว่าเขาเริ่มถูกพลังงานเปรตครอบงำแล้วให้เจ้าถอยห่างออกมาแล้วแผ่เมตตาให้เขาแต่อย่าได้เข้าไปกลัวด้วยเด็ดขาดเพราะในปี 2026 นี้กรรมนั้นจะติดเชื้อกันได้ผ่านทางจิตวิญญาณหลวงปู่ท่านสอนให้เราเป็นเกาะกลางน้ำที่นิ่งสงบท่ามกลางกระแสสังคมที่กำลังคลุ้มคลั่งเพราะถูกแรงกรรมกระแทกหน้าแต่ลูกหลานเอ๋ยในขณะที่เมืองหลวงกำลังวุ่นวายอยู่กับการชำระกรรมมีกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่หลวงปู่เรียกว่าผู้รักษาแสงสว่างพวกเขาเริ่มค้นพบขุมพลังเก่าที่ซ่อนอยู่ตามเทวสถานโบราณที่ถูกลืมซึ่งจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการยุติสงครามใหญ่และนำประเทศไทยไปสู่ยุคใหม่อยากรู้ไหมว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมนี้คืออะไรแล้วทำไมมันถึงต้องรอให้ถึงปี 2026 ถึงจะถูกปลุกขึ้นมาได้
ตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องรหัสลับสัตนาคราชกับการกู้คืนแผ่นดินทองให้ฟังกันลูกเอ๋ย รหัสลับสัตนาคราชกับการกู้คืนแผ่นดินทอง ขยับเข้ามาฟังยายต่อให้ไวลูกหลาน เรื่องที่ยายทิ้งท้ายไว้นี่แหละคือหัวใจของการกอบกู้บ้านเมืองในปี 2026 เลยล่ะ เมื่อกี้ยายพูดถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมใช่ไหมล่ะ หลวงปู่ศิลาท่านเคยเพ่งยานไปที่ลุ่มน้ำโขงและแนวเทือกเขาพญานาค ท่านเห็นภาพของพญานาค7 ตระกูลหรือสัตนาคราชที่ปกปักรักษาประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์พลังงานนี้กำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ชำระล้างและปกป้องแผ่นดินทองในยามที่มนุษย์กำลังสิ้นหวังในปี 2026 ที่สงครามใหญ่กำลังกดดันไทยในทุกด้านหลวงปู่ท่านเห็นว่าจะมีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นตามแม่น้ำสายสำคัญจู่ๆน้ำจะเปลี่ยนสีหรือเกิดคลื่นขนาดใหญ่โดยไม่มีลมพายุท่านว่านั่นคือการขยับตัวของนาคราชพลังงานสัตนาคราชนี้ไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างนะลูกหลานแต่มันมาเพื่อตัดรอนกรรมชั่วที่คั่งค้างอยู่ในแม่น้ำและพื้นดินพลังงานนี้จะเชื่อมต่อกับกลุ่มคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ที่ยายเรียกว่าผู้รักษาแสงสว่างเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการกระจายพลังงานแห่งความสงบไปทั่วแผ่นดินไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจากที่พลังนาคราชถูกปลุกขึ้นมาเพราะจากเดิมที่คนไทยมองว่าเรื่องพญานาคเป็นแค่ความเชื่อหรือการขอหวยเราจะเริ่มเห็นอำนาจที่แท้จริงของท่านในการคุมธาตุน้ำและธาตุดินหลวงปู่ศิลาท่านเห็นว่าในปี 2026 นี้จะมีการค้นพบสมบัติในบาดาลไม่ใช่ทองคำลูกหลานแต่มันคือแร่ธาตุบางอย่างที่มีพลังเย็นสามารถใช้รักษาโรคที่เกิดจากรังสีหรือไอพิษของสงครามได้แร่นี้จะถูกพบในจุดที่สัตนาคราชท่านชี้ทางให้ผู้ทรงศีลได้ค้นเจอเพื่อนำมาช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์โดยไม่หวังผลกำไรที่น่าขนลุกคือหลวงปู่ท่านเห็นว่าพลังนาคราชนี้จะเข้าไปล้างอาถรรพ์ในจุดที่เป็นที่ตั้งของสถานที่อกุศลในบ้านเมืองเราจุดไหนที่เคยเป็นซ่องสุมของคนพาลหรือจุดไหนที่เคยมีคนทำพิธีไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อคุมอำนาจรัฐพลังของสัตนาคราชจะพุ่งเข้าใส่จนกระจุยกระจายนี่คือสงครามใหญ่ในมิติที่มองไม่เห็นที่รุนแรงที่สุดในปี 2026 เมื่อเทพฝ่ายปกปักรักษาและฝ่ายทำลายล้างต้องมาปะทะกันเพื่อให้แผ่นดินกลับมาสะอาดบริสุทธิ์อีกครั้งเพื่อเตรียมรับการมาถึงของยุคพระศรีอารีในระดับจิตใจกุตโลบายที่หลวงปู่ท่านให้เราไปไหว้พญานาคหรือร่วมพิธีบวงสรวงที่ลานนาคาพญานาคในช่วงนี้ท่านไม่ได้ให้ไปงมงายลูกหลานแต่ท่านให้ไปเชื่อมต่อกระแสจิตกับผู้ปกปักรักษาแผ่นดินท่านสอนว่าใครที่มีจิตใจอ่อนน้อมและกตัญญูต่อดินน้ำพญานาคจะคุ้มครองเป็นพิเศษในปี 2026 นี้เองที่คนไทยจะได้เห็นปาฏิหาริย์จากการรวมใจสวดบทรัตนสูตรเพื่อเรียกพลังงานสัตนาคราชออกมาปัดเป่าโรคภัยและภัยสงครามสิ่งนี้จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นที่อัศจรรย์ใจของชาวโลกว่าเรารอดพ้นภัยมาได้ด้วยพลังงานที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ลูกหลานเอ๋ยในขณะที่พลังนาคราชกำลังทำงานเพื่อกู้คืนแผ่นดินมันก็มีรอยโหว่ของการเวลาเกิดขึ้นที่ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ทางภาคเหนือและภาคอีสานหลวงปู่ท่านเห็นภาพของกลุ่มคนที่เดินทางข้ามมิติเข้ามาในปี 2026 เพื่อนำข่าวสารสำคัญจากอนาคตมาบอกเราอยากรู้ไหมลูกหลานว่าคนจากอนาคตที่หลวงปู่เห็นนั้นเขาหน้าตาเป็นยังไงและเขามาเตือนเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนพันธุกรรมมนุษย์ในสงครามใหญ่ครั้งนี้ตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องมนุษย์ยุคใหม่และกุญแจสู่การอยู่รอดในโลกหลังปี 2026 ให้ฟังกันลูกเอ๋ยมนุษย์ยุคใหม่กับการอัปเกรดจิตวิญญาณและการมาถึงของอาคันตุกะต่างมิติลูกหลานเอ๋ยในปี 2026
ที่ความสับสนโอลหม่านถึงขีดสุดนี้หลวงปู่ศิลาท่านเห็นภาพของช่องว่างระหว่างมิติที่เปิดออกตามยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าจะมีกลุ่มคนที่ดูเหมือนเราทุกอย่างแต่มีรัศมีกายที่สว่างไสวและนิ่งสงบผิดมนุษย์มนาเดินทางเข้ามาคนเหล่านี้แหละลูกที่ยายเรียกว่าอาคันตุกะจากอนาคตหรือผู้ที่บรรลุธรรมขั้นสูงจากยุคหน้าที่ย้อนกลับมาเพื่อส่งต่อกุญแจแห่งความรอดให้กับพวกเราที่กำลังผจญพายุกรรมสงครามใหญ่ที่ว่านี้ในมิติที่สูงขึ้นไปมันคือการคัดกรองเมล็ดพันธุ์มนุษย์ที่จะไปต่อในยุคศิวิไลย์หลวงปู่ท่านเห็นว่าในปี 2026 นี้ร่างกายของคนเราจะถูกกระตุ้นด้วยรังสีธรรมบางอย่างที่มาจากห้วงจักรวาลคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิและรักษาศีลมาอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเปลี่ยนไปมีความเจ็บป่วยน้อยลงมีสติปัญญาที่แหลมคมขึ้นและสามารถรับรู้ความต้องการของคนอื่นได้เพียงแค่สบตานี่คือสิ่งที่ท่านเรียกว่าการอัปเกรดจิตวิญญาณเพื่อให้เรามีร่างทิพย์ที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมจากผลของสงครามได้ส่วนคนที่มีใจมืดบอดร่างกายจะทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็วเพราะต้านทานพลังงานใหม่นี้ไม่ไหวไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจากที่อาคันตุกะเหล่านี้ปรากฏตัวเพราะพวกเขาจะมาสอนวิธีกินลมกินแล้งหรือการดึงพลังงานจากธรรมชาติมาใช้แทนอาหารและน้ำในยามขาดแคลนหลวงปู่ท่านเห็นภาพของชาวบ้านตามชนบทนั่งล้อมวงกันสวดมนต์แล้วรู้สึกอิ่มเอิบโดยไม่ต้องกินข้าวปลามากมายนี่คือการเปลี่ยนพันธุกรรมทางจิตวิญญาณที่วิทยาศาสตร์ยังเข้าไม่ถึงสงครามใหญ่ในปี 2026 นี้จะบีบให้เราต้องเรียนรู้วิชาเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดและประเทศไทยจะเป็นห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับศาสตร์แห่งจิตวิญญาณนี้ที่น่าอัศจรรย์คือหลวงปู่ท่านเห็นว่าอาคันตุกะเหล่านี้จะนำเอาเทคโนโลยีสีขาวมามอบให้เราด้วยมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่ใช้ไฟฟ้าหรือน้ำมันลูกหลานแต่มันคือการใช้พลังงานจากสมาธิและอำนาจจิตในการขับเคลื่อนสรรพสิ่งท่านเห็นภาพของอุปกรณ์ที่สามารถบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำมนต์ได้เพียงชั่วพริบตาหรือการสร้างแสงสว่างจากศิลาธาตุที่อธิษฐานจิตไว้สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของระบบเก่าในปี 2026 เพื่อให้มนุษย์ที่เหลือรอดไม่ต้องกลับไปลำบากเหมือนยุคหินกุศโลบายที่หลวงปู่ศิลาท่านให้เราฝึกนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ในตอนนี้ก็เพื่อให้จิตเรามีความถี่ที่ตรงกับอาคันตุกะเหล่านี้เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาปรากฏตัวเราจะได้สื่อสารกับเขาได้ด้วยใจต่อใจยายจะบอกให้ว่าในปี 2026 นี้ความเป็นมนุษย์จะถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นใครที่ยังจมปลักอยู่กับความโกรธแค้นหรือการชิงดีชิงเด่นจะเหมือนคนหูหนวกตาบอดที่มองไม่เห็นโอกาสที่สวรรค์หยิบยื่นให้สงครามครั้งนี้จะจบลงด้วยการที่มนุษย์เลิกใช้ความรุนแรงเพราะเราจะเห็นว่าเราทุกคนคือเนื้อเดียวกันผ่านดวงตาทางจิตแต่ลูกหลานเอ๋ยในระหว่างที่การเปลี่ยนผ่านนี้ดำเนินไปมีเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่ท่านเตือนให้ระวังอย่างที่สุดคือการทดสอบจากเหล่าอสูรฝ่ายมืดที่จะพยายามเลียนแบบอาคันตุกะเหล่านี้เพื่อหลอกให้คนเดินเข้าหาความพินาศอยากรู้ไหมลูกว่าเราจะแยกแยะผู้มาดีกับผู้มาสวมรอยได้อย่างไรในปี 2026 นี้แล้วทำไมรอยสักมงคลหรือพระเครื่องถึงจะกลายเป็นสื่อกลางในการเตือนภัยที่แม่นยำที่สุดตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องการแยกแยะมารกับเทพในยุคสุดท้ายให้ฟังกันลูกเอ๋ยวินาทีสิ้นสุดสงครามและการอุบัติของแผ่นดินธรรมะ
มาฟังกันต่อเลยลูกหลานเอ๋ยเรื่องนี้คือนาทีระทึกใจที่หลวงปู่ศิลาท่านเห็นเป็นฉากสุดท้ายของความวุ่นวายในปลายปี 2026 ที่โลกดูเหมือนจะพังทลายลงจนเหลือเพียงเท่าฐานจากไฟสงครามและภัยธรรมชาติจู่ๆจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเสียงกระดิ่งจากสวรรค์หรือแรงสั่นสะเทือนที่นุ่มนวลไปทั่วโลกพลังงานนี้จะทำให้เข็มนาฬิกาทุกเรือนหยุดเดินและอาวุธทุกชนิดในโลกจะกลายเป็นของไร้ค่าในพริบตานี่คือวินาทีที่สงครามใหญ่จบลงอย่างถาวรตามคำทำนายของท่านหลวงปู่ท่านพยากรณ์ว่าเมื่อสงครามจบลงด้วยอำนาจเบื้องบนที่มนุษย์ไม่อาจต้านทานได้แผ่นดินไทยจะเป็นประเทศแรกที่ฟื้นตัวจากเท่าฐานได้เร็วที่สุดท่านเห็นภาพของพระมหากษัตริย์และผู้นำทางจิตวิญญาณออกมายืนเคียงข้างกันที่หน้าพระบรมมหาราชวังเพื่อประกาศธรรมนูญแห่งความสันติซึ่งจะเป็นกฎหมายเดียวที่คนไทยและชาวโลกที่ลี้ภัยเข้ามาต้องปฏิบัติตามไทยจะไม่เหมือนเดิมเพราะเราจะไม่มีการแบ่งฝ่ายแบ่งสีอีกต่อไปทุกคนจะมองกันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขที่รอดตายมาด้วยกันในปี 2026 นี้เองที่แผ่นดินธรรมะจะอุบัติขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมหลวงปู่ท่านเห็นภาพของเมืองที่เต็มไปด้วยสวนเกษตรและวัดวาอารามที่เปิดกว้างเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบเงินตราแบบเดิมจะถูกแทนที่ด้วยแต้มแห่งบุญหรือการแลกเปลี่ยนด้วยน้ำใจและการลงแรงใครที่ขยันช่วยเหลือสังคมใครที่มีจิตใจเมตตาคนนั้นจะเป็นผู้ที่มีเกียรติที่สุดในสังคมใหม่สงครามใหญ่ที่จบลงจะทิ้งมรดกเป็นความเข้าใจซึ้งถึงคำว่าพอเพียงที่รัชกาลที่ 9ท่านเคยสอนไว้และหลวงปู่ศิลาท่านมาขยี้ให้เราเห็นจริงในทางปฏิบัติที่น่าทึ่งคือหลวงปู่ท่านเห็นว่าโรคภัยไข้เจ็บจะหายไปเกือบหมดเพราะคนไทยเปลี่ยนมากินอาหารที่เป็นยาและใจที่ไม่มีความเครียดพลังงานสัตนาคราชที่ถูกปลุกขึ้นมาก่อนหน้านี้จะช่วยปรับสมดุลธาตุในน้ำและดินทำให้พืชผักมีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวไทยจะกลายเป็นโรงพยาบาลของโลกในความหมายที่ว่าใครที่มาที่นี่จะได้รับการรักษาทั้งกายและใจด้วยวิถีพุทธและพลังธรรมชาตินี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการชนะสงครามด้วยอาวุธกุลบายที่หลวงปู่ท่านให้เราสะสมบุญละเอียดในตอนนี้คือการฝึกทำความดีโดยไม่ให้ใครเห็นเพราะในยุคใหม่หลังจากปี 2026 แสงแห่งบุญในตัวเจ้าจะปกปิดไม่ได้เลยคนที่บรรลุธรรมจะมีความสว่างออกจากตัวจนเห็นได้ด้วยตาเปล่าใครที่มีจิตใจมัวหมองจะอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้ไม่ได้นี่คือการคัดกรองตามธรรมชาติที่ยุติธรรมที่สุดสงครามใหญ่ได้ทำหน้าที่เป็นเตาหลอมที่หลอมละลายเศษเหล็กให้กลายเป็นทองคำแท้สำหรับแผ่นดินไทยแต่ลูกหลานเอ๋ยแม้สงครามโลกจะจบลงและแผ่นดินธรรมะจะอุบัติขึ้นแต่มันยังมีภารกิจสุดท้ายที่หลวงปู่ท่านฝากไว้ให้พวกเราทุกคนคือการเยียวยาแผ่นดินที่บอบช้ำและการรับมือกับผู้ลี้ภัยนับล้านชีวิตจากทั่วโลกที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาที่พึ่งสุดท้ายในไทยอยากรู้ไหมว่าเราจะจัดการกับคนต่างชาติต่างภาษาที่สิ้นเนื้อประดาตัวเหล่านั้นได้อย่างไรด้วยหลักเมตตาและทำไมภาษาใจถึงจะสำคัญกว่าภาษาพูดในยุคหลังปี 2026 ตอนหน้าซึ่งเป็นช่วงท้ายของบททำนายยายจะมาสรุปเรื่องภารกิจกู้โลกของคนไทยให้ฟังกันลูกเอ๋ยลูกหลานเอ๋ยลองวาดภาพตามยายนะในปี 2026 ที่พายุกรรมพัดกระหน่ำโลกจนอารยธรรมมหาอำนาจล่มสลาย
ระบบคอมพิวเตอร์พังทลายและความอดอยากแผ่ซ่านไปทุกหย่อมหญ้าท้องทะเลไทยจะเต็มไปด้วยกองเรือของผู้ลี้ภัยนับล้านที่ล่องลอยหนีตายมาจากทิศทางต่างๆพวกเขาไม่ได้หอบทองคำมาหรอกลูกแต่เขาหอบเอาความบอบช้ำทางจิตใจและความโหยหาในสันติภาพมาหาเราหลวงปู่ศิลาท่านพยากรณ์ว่านี่คือบททดสอบเมตตาธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของคนไทยที่จะพิสูจน์ว่าเราคู่ควรกับแผ่นดินทองนี้หรือไม่หลวงปู่ท่านเห็นภาพของชาวบ้านไทยตามชายฝั่งและหัวเมืองต่างๆที่ไม่ได้หยิบอาวุธขึ้นมาขับไล่แต่กลับช่วยกันตั้งโรงทานขนาดยักษ์ท่านว่าในยามที่คนทั่วโลกไม่มีข้าวกินแผ่นดินไทยจะมีเหลือเฟือเพราะอำนาจแห่งบุญและการกลับไปพึ่งพาวิถีเกษตรธรรมไทยจะไม่เหมือนเดิมเพราะเราจะกลายเป็นโรงพยาบาลและโรงครัวของโลกอย่างแท้จริงคนต่างชาติที่สิ้นเนื้อประดาตัวเหล่านั้นจะมองเห็นคนไทยในฐานะเทวดาเดินดินและนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการสร้างโลกใหม่ที่ใช้ภาษาใจในการสื่อสารลูกหลานรู้ไหมว่าภาษาใจคืออะไรหลวงปู่ท่านบอกว่าเมื่อคนเราผ่านความตายมาได้เหมือนกันความโกรธแค้นหรือการแบ่งแยกสีผิวและสัญชาติจะหายไปสิ้นเชิงเราจะมองตากันแล้วเข้าใจถึงความทุกข์ของกันและกันได้ทันทีในปี 2026 ที่ระบบสื่อสารโลกพังพินาศพลังจิตจะกลายเป็นเครื่องมือสื่อสารหลักคนไทยที่ฝึกกรรมฐานมาจะทำหน้าที่เป็นล่ามทางจิตคอยปลอบประโลมและเยียวยาคนลี้ภัยเหล่านั้นให้กลับมามีสติสงครามใหญ่ที่จบลงจะทิ้งมรดกเป็นความรักที่ไร้พรมแดนซึ่งมีประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางที่น่าอัศจรรย์คือหลวงปู่ท่านเห็นว่าในช่วงเวลานี้เองที่ความลับของสมุนไพรไทยจะถูกเปิดเผยออกมาในฐานะยาทิพย์กู่โลกท่านเห็นภาพของหมอพื้นบ้านร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ที่เหลือซอดช่วยกันสกัดเอาพลังงานจากว่านยาโบราณมาใช้รักษาโรคประหลาดที่เกิดจากเขม่าสงครามและรังสีสิ่งนี้จะทำให้ประเทศไทยมั่งคั่งด้วยอริยทรัพย์คือวิชาความรู้ในการรักษาชีวิตเพื่อนมนุษย์ซึ่งมีค่ามากกว่าเงินตรามหาศาลที่เคยใช้กันมาในอดีตยายจะบอกให้ว่าในปี 2026 นี้ความเป็นคนไทยจะถูกเชิดชูขึ้นสู่จุดสูงสุดในฐานะผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกุศโลบายที่หลวงปู่ท่านสอนให้เราฝึกการแบ่งปันน้ำใจตั้งแต่วันนี้ก็เพื่อใจเราไม่ตระหนกยามที่เห็นคนจำนวนมากเข้ามาขอพึ่งพิงท่านว่ายิ่งให้ยิ่งมียิ่งขี้เหนียวยิ่งยากจนในปี 2026 คนที่เก็บงำอาหารไว้กินคนเดียวจะพบว่าอาหารนั้นเน่าเสียรวดเร็วแต่คนที่แบ่งปันจะพบว่าข้าวในหม้อไม่เคยหมดนี่คือปาฏิหาริย์แห่งธรรมที่จะเกิดขึ้นจริงในยุคนั้นสงครามใหญ่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวคัดเอาความเห็นแก่ตัวออกจากใจมนุษย์และประเทศไทยเราคือพื้นที่ต้นแบบที่คนจะเข้ามาศึกษาดูงานว่าเราอยู่รอดมาได้อย่างไรด้วยธรรมะแต่ลูกหลานเอ๋ยภารกิจเยียวยาโลกนี้มันยังมีความลับสุดท้ายที่หลวงปู่ท่านฝากไว้ก่อนที่บททำนายจะสิ้นสุดนั่นคือเรื่องของการส่งมอบแผ่นดินทองให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปและคำเตือนเรื่องการรักษาไฟแห่งสติไม่ให้ดับในวันที่ทุกอย่างเริ่มกลับมาสงบสุขอยากรู้ไหมว่าความลับ3 ข้อที่ยายเล่าค้างมานานนั้นบทสรุปที่แท้จริงคืออะไรแล้วทำไมหลวงปู่ศิลาถึงยิ้มได้กว้างที่สุดในนิมิตสุดท้ายที่ท่านเห็นประเทศไทยหลังปี 2026ตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนจบยายจะสรุปทุกอย่างให้เจ้าฟังเพื่อเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตตลอดไปจ้ะก่อนที่ยายจะขยี้ความลับข้อสุดท้ายให้ฟังจนสว่างแจ้งแก่ใจเนี่ยยายอยากจะขอบใจพวกเจ้าทุกคนจริงๆที่ร่วมเดินทางผ่านพายุคำทำนายมากับยายจนถึงโค้งสุดท้ายนี้ถ้าลูกหลานฟังแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ยายเล่ามาตลอด18 ตอนเนี่ยมันพอจะเป็นประทีปส่องทาง
หรือช่วยให้ใจที่เคยว้าวุ่นกับข่าวคราวความวุ่นวายในปี 2026 มันนิ่งสงบลงได้บ้างยายก็อยากจะชวนให้เจ้ากดติดตามช่องโบราณว่าไว้ของเราเอาไว้เถอะลูกหรือจะช่วยกันส่งต่อเรื่องราวนี้ไปให้ถึงหูคนที่เจ้ารักได้ฟังด้วยก็ถือเป็นการทำบุญด้วยการให้ปัญญาหรือที่พระท่านเรียกว่าธรรมทานนั่นแหละลูกจะได้ช่วยกันแผ่แสงสว่างแห่งสติออกไปให้ทั่วแผ่นดินไทยของเราใครมีเรื่องราวแปลกๆหรือประสบการณ์ที่อยากจะมาเล่าแลกเปลี่ยนกับยายก็เขียนทิ้งไว้ในความเห็นได้เลยนะลูกยายจะคอยตามอ่านด้วยความเอ็นดูทุกตัวอักษรเลยเชียวล่ะเอาล่ะทีนี้ขยับเข้ามาฟังบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกันต่อว่าแสงสว่างนิรันดร์ที่หลวงปู่ศิลาท่านเห็นนั้นมันงดงามเพียงใดบทสรุปความลับ3 ข้อและแสงสว่างนิรันดร์แห่งแผ่นดินไทยโฉมใหม่ขยับเข้ามาล้อมวงให้ชิดที่สุดนะลูกหลานเอ๋ยวันนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคำทำนายหลวงปู่ศิลาและการเปิดปมความลับทั้ง3 ข้อที่ยายเล่ามาตลอดปี 2026 นี้สงครามใหญ่ที่พัดผ่านไปเหมือนพายุร้ายได้สงบลงแล้วและสิ่งที่หลงเหลืออยู่คือไทยที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่มันคือการไม่เหมือนเดิมที่งดงามและมั่นคงยิ่งกว่ายุคสมัยไหนๆที่เจ้าเคยรู้จักยายจะสรุปแก่นแท้ของกรรมทั้ง3 ข้อที่ซ่อนอยู่หลังคำทำนายนี้ให้เจ้าฟังเพื่อจำใส่ใจไว้ให้มั่นความลับข้อที่1คือการชำระหนี้แผ่นดินและบรรพบุรุษหลวงปู่ท่านบอกว่าสงครามใหญ่ในปี 2026 คือการล้างกระดานกรรมที่มนุษย์ทำลายธรรมชาติและลบหลู่ครูบาอาจารย์เมื่อเราผ่านจุดที่มืดมิดที่สุดมาได้เราจะรู้ซึ้งว่าเราคือส่วนหนึ่งของผืนดินนี้ไทยโฉมใหม่คือไทยที่กตัญญูต่อดินน้ำลมไฟความลับข้อที่2คือการเปลี่ยนผ่านสู่มนุษย์ยุคใหม่เราไม่ได้รวยด้วยวัตถุอีกต่อไปแต่เรารวยด้วยพลังจิตและศีลธรรมสงครามได้คัดกรองเอาทองแท้ออกมาและสุดท้ายความลับข้อที่3คือภารกิจผู้นำจิตวิญญาณโลกประเทศไทยถูกกำหนดมาเป็นประทีปส่องทางให้เพื่อนมนุษย์ในวันที่โลกมืด8 ด้านในปี 2026 นี้เองที่ไทยจะเข้าสู่ยุคที่หลวงปู่เรียกว่ายุคศิวิไลย์ในหัวใจลูกหลานจะไม่เห็นคนไทยวิ่งวุ่นหาเงินทองด้วยความโลภอีกต่อไปแต่จะเห็นคนไทยตื่นเช้ามาเพื่อทำสมาธิดูแลสวนป่าและช่วยเหลือกันและกันเหมือนพี่น้องความมั่งคั่งของชาติจะวัดกันที่ความสุขสะสมและความสะอาดของสิ่งแวดล้อมหลวงปู่ศิลาท่านยิ้มในนิมิตสุดท้ายเพราะท่านเห็นว่าลูกหลานไทยในอนาคตจะมีดวงตาที่เห็นธรรมและมีชีวิตที่ตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาทนี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังจากผ่านพ้นสงครามใหญ่มาได้บทสรุปข้อคิดที่ยายอยากฝากไว้ให้เจ้าลูกหลานทุกคนในตอนสุดท้ายนี้ก็คืออย่าได้หวาดกลัวต่อคำทำนายแต่จงหวาดกลัวต่อการขาดสติหลวงปู่ท่านบอกเสมอว่าคำทำนายมีไว้เพื่อเราแก้ไขปัจจุบันไม่ใช่เพื่อเรานั่งรอชะตากรรมสงครามใหญ่ในปี 2026 อาจจะรุนแรงสำหรับคนที่ไม่เตรียมตัวแต่สำหรับคนที่มีธรรมะในใจมันคือการเปลี่ยนผ่านที่สงบและงดงามเหมือนการตื่นจากฝันร้ายไปสู่รุ่งอรุณที่สดใสจงเริ่มสร้างสวรรค์ในบ้านของตัวเองตั้งแต่วันนี้ด้วยการรักษาศีล 5และกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วเจ้าจะพบว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรเจ้าก็จะมีที่ยืนที่มั่นคงที่สุดเสมอไทยจะไม่เหมือนเดิมหลังจากนี้เพราะเราจะไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่ยิ้มง่ายแต่ข้างในว่างเปล่าแต่เราจะเป็นประเทศที่มียิ้มแห่งปัญญาและมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา
ที่แผ่ไพศาลไปทั่วโลก หลวงปู่ศิลาท่านได้วางรากฐานทางจิตวิญญาณไว้ให้เราแล้ว เหลือเพียงหน้าที่ของพวกเจ้าที่จะต้องประคองไฟแห่งสติและเมตตานี้ให้สว่างไสวไปชั่วลูกชั่วหลาน สงครามใหญ่ปี 2026 จบลงในมิติทิพย์แล้ว ตอนนี้เหลือเพียงการลงมือทำให้เป็นจริงในมิติกายภาพด้วยความเพียรและศีลธรรมของพวกเจ้าเอง เอาละลูกหลานเอ๋ย ยายมะลิคนนี้เล่าเรื่องมาเสียยืดยาวจนแดดร่มลมตก แสงตะวันสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่จุดจบนะลูก มันคือการพักผ่อนเพื่อรอรับแสงอาทิตย์ใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ขอบใจพวกเจ้ามากที่นั่งฟังยายด้วยความตั้งใจ ขอให้อานิสงส์แห่งการฟังธรรมและการเตรียมตัวรับกรรมดีนี้ จงส่งผลให้ลูกหลานทุกคนแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวง มีสติปัญญาที่สว่างไสวและได้มีโอกาสร่วมสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในปี 2026 นี้ไปด้วยกันนะลูกนะ ยายขอลาไปพักผ่อนก่อนนะลูกหลาน อย่าลืมจุดธูปไหว้พระก่อนนอน แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่ศิลา ขอให้ท่านคุ้มครองจิตใจเจ้าให้มั่นคงเหมือนภูเขาศิลาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงลม แล้วเราจะพบกันใหม่ในวันที่แผ่นดินไทยโฉมใหม่รุ่งเรืองถึงขีดสุด สวัสดีลูกหลานทุกคนจ้ะ